เสียงร้องยังต้องการฉันไหมทุกวันไหนเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับฉันเธอไม่มี โอ้เน็ตช้าขอโทษนะครับเน็ตช้าเกินนะครับโอ้เน็ตเร็วเกินจะเป็นอย่างที่ต้องการหรือเปล่าหากว่าตัวฉันไม่ได้จะเป็นอย่างที่ต้องการฉันไหมแค่อยากจะรู้คำตอบรบกวนตัวเธอช่วยบอกตอนนี้มันรู้สึกซับซ้อนอยากรู้ในใจคิดอะไรกับผมก่อนนี้ก็ไม่เคยทำดีไม่ได้เจอกันเป็นปีพอมาเจอกันอีกทีถ้าเคยทำมันว่าแท้แต่บางตอนมันไม่แลเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจหรอกแกก็อยากจะรู้ว่าความจริงใจของเธอมีอยู่ใช่ไหมแค่ทุกครั้งฉันกลัววันหนึ่งเธออาจนำกลับมาใช้คำพูดที่ทิ้งเอาไว้มันเจ็บชิ้นใจมันคงเหมือนต้นตะไคร้ความสุขที่โดนเธอปล้นไปตั้งแต่ต้นตอนนี้ดันเจอเซอร์ไพรส์จากที่เธอไม่เคยต้องการตอนนี้ทำไมถึงจ้องนานทั้งที่เคยทิ้งให้ต้องคายมันก็ทำให้ฉันจดจำเรื่องที่ดีมันเลยอดทำถ้าให้พูดฉันคงหมดคำก็เคยผิดหวังกันมาก แล้วกีตาร์ ใส่ผ้ามองได้ว่าแข็งสุด บรรลุแล้วผมกดมาแล้วมันใส่ผ้าไปกูเองกูก็ใส่ก็มาดิครับ พี่เด้พี่ โอ้ดีครับเพื่อนผมโอ้โห1 นาที 2 วิอะครับ ผ้าของแข็ง ซื้อซ่องเพื่อเต็มอยู่ เรียนลูก ดูแล้วเปลี่ยนโอ้ยพวกแม่พี่น้องเจอรถโหดๆไหมครับมันชีเดที่เดบุของและไม่เฉียบคมว่าอย่างที่รวยนะครับน้องๆมาแม่ครับไม่เคยย้านครับจังหวะนี้ไม่เคยกลัวใครครับจังหวะนี้มาวัดได้เงินฟ้าตอนสุดท้ายก็เข้าเส้นชัยแล้วมาดิครับแมงกะไซเคยฟังปะว้าแมงกะไซเหรอแมงกะไซเหรอบินมาแต่ไหนวะไอ้สัสมาดิไม่เคยกลัวอยู่แล้วเร็วในแรงที่เขาไม่อาจมีและไม่เฉียบคมชุบปุ๊บจุบทุกคนครับบินวัวบินต้องคิดน้ำอ้ายบ่ว่าบักวินบ่เสียบักวินหรอกว่าบักวินเลยสปีดเตอร์ไว้แต่ว่าเจ้าบ่เสียมึงว่ามึงเนี่ยสปีดเตอร์ไปฟ้องตายเอาภูเขาเส้นซ้ายแล้วแม่งบินมากบักสูง หารายได้มาได้จากการต่างเต่าเรา